โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับมินมอร์นิ่งชาแนลวันนี้ผมจะมาทำอะไรวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเซตให้มอนสเตอร์หรือสัตว์ภายในเซิร์ฟเวอร์ของเรานั้นดรอปไอเทมตามที่เราต้องการครับขั้นแรกให้ทำการเข้าไปที่ FTP นะครับหรือว่าเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของท่านนะครับโอเคผมขอเข้าสักครู่นะครับโอเคครับอยู่ที่หน้าไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของผมเรียบร้อยนะครับก่อนที่ท่านจะเซตเนี่ยท่านต้องนำตัวรันของท่านเนี่ยเพื่อนๆของเพื่อนๆนะครับไปทำการอันแพร์ออกมาให้มันได้เป็นไฟล์ src ก่อนนะครับนำเป็นเว็บอันแพร์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยหรือจะสามารถดาวน์โหลดตัวรันของผมนะครับที่เป็นตัวรันโปรล็อกเอนชาร์สามารถเอนชาร์ไอเทมอะไรก็ได้ไอดีอะไรก็ได้นะครับเลเวลอะไรก็ได้นะครับใต้คลิปเลยนะครับขออภัยเสียงรถนะครับโอเคใต้คลิปเลยครับโอเคต่อไปเข้าไปที่ไฟล์รันคือ src ครับผมลืมบอกเมื่อเพื่อนๆเนี่ยทำการอันแพร์เรียบร้อยเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น src หรือว่าข้างในเราเป็น src หรือว่าตัวของผมเนี่ยมันจะเป็นรันเข้าไปที่เป็น src นะครับก็ให้ทำการหรือว่าถ้ามันไม่เป็น src ข้างในไม่มี src เนี่ยให้เปลี่ยนคำว่ารันไปเป็น src นะครับต่อไปให้ทำการลบตัวรันเก่าทิ้งและนำ src ตัวนี้นะครับมาวางแทนไม่ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรทั้งสิ้นหลังจากที่แต่ว่าชื่อต้องเป็นไฟล์ src เนาะกดเข้าไปปุ๊บโอเคจะเป็นนี้ครับให้เข้าไปที่ Pocket My เลยเลือกเป็นคำว่า entity ครับจากนั้นทำการเลือกมา1ตัวครับว่าจะให้ตัวอะไรดรอปอะไรดีเป็นผมขอเลือกสเกเลตันผมขอเลือกเป็นสเกเลตันนะครับโอเคครับเลือกเป็นสเกเลตันของผมเนี่ยกดแก้ไขครับเลื่อนลงมาให้สุดเลยเนาะกดตั้งแต่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตั้งแต่ตรงนี้ดรอปนะครับตั้งแต่ตรงนี้เนาะมาถึงตรงนี้ครับกด delete เลยครับเหลือแค่ตรงนี้เนาะนี่ครับตรงนี้แค่ตรงนี้เขียนวักมานิดนึงครับไม่ต้องวักก็ได้ที่จริงพิมพ์ตรงแบบนี้ครับพิมพ์ตามผมนะ drop มี s นะครับวงเล็บปิดวงเล็บมันเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ใส่ตรงนี้นะ2ตัวอย่างนี้นะครับวักเท่ากับครับแล้วก็ใส่แบบเป็นนี้ครับไอเทมครับไอเทมแบบนี้เนาะแล้วก็ get วงเล็บครับไอเทมปึ๊บต่อไปก็ใส่ชื่อไอเทมครับผมขอใส่เป็น Diamond Sword ก็แล้วกันนะครับอย่างนี้เนาะต่อไปก็ใส่ลูกน้ำครับลูกน้ำตรงนี้ใส่ไป1ครั้งปึ๊บจากนั้นวักครับใส่เป็นเมตาของมันผมขอใส่เป็น0เนาะถ้าเพื่อนๆไม่รู้เมตาคืออะไรก็ Google ได้เลยครับต่อไปก็คือจำนวนครับผมขอใส่เป็น1ชิ้นพอแล้วก็ใส่ตึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้โอเคครับนี่คือดรอปแน่นอน1ชิ้นนะครับต่อไปทำอะไรคือแบ็กอัพครับหรือว่าเพื่อนๆจะสามารถใส่ไอเทมเพิ่มได้เนาะผมก็ใส่แค่นี้ครับ1ชิ้นคือ Diamond Sword เนาะโอเคครับแบ็กอัพต่อไปครับทำอะไรก็ให้ทำการstop server และ start server 1ครั้งนะครับจะเป็นการใช้งานนะครับก็โอเครอสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆเปิดเซิร์ฟด้วยอะไรเพื่อนๆสต็อปในนั้นนะครับไม่ต้องสต็อปแบบผมต่อไปเป็นการสตาร์ทนะครับโอเคนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆแก้ไฟล์ถูกระบบจะไม่มีการขึ้นเออร์เลอร์นะครับจะได้ทำไงต่อเข้าเกมครับเดี๋ยวผมขอตัดฉากต่อไปเข้าเกมเลยเนาะโอเคครับกลับมากันต่อนะครับกับการทดสอบนะครับก็โอเคผมขอทดสอบเป็นหลังจากที่เราทำการแก้ไขไฟล์เรียบร้อยนะครับไม่ได้ทดสอบเป็นแก้ไขไฟล์เรียบร้อยนะครับเราจะได้เป็นเราไม่ใช่จะได้ก็ถ้าตั้งแต่เพื่อนสต็อปเซิร์ฟเวอร์สตาร์ทเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับระบบจะเริ่มทำงานใช่ไหมครับจากนั้นเมื่อเพื่อนเข้าเกมมาใช่ไหมครับเข้าเซิร์ฟเวอร์มานะครับเซิร์ฟเวอร์ของท่านเนี่ยโอเคผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะโอเคครับล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านต่อไปต้องทดสอบด้วยการฆ่าสเกเลตันนะครับโอเคขออันนี้ใช้อาวุธที่แรงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับอาวุธนี้ก็คือขวานเหล็กครับดาเมจขวานหินดาเมจ100นะครับในเรื่องจริงครับดาเมจ100จริงๆต่อไปก็
ไข่สเกเลตันนะครับกล่องไหนเอ่ยอ๋อนี่ครับวางเลยครับปึ๊บตีปั๊บเห็นไหมครับดรอปเรียบร้อยนะครับไดมอนด์ซอสครับสอบวางทั้ง4ตัวนะครับปึ๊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 บนี่นะครับตามนี้เลยนะครับเห็นไหมครับดรอปเรียบร้อยเนาะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรผมจะมาสอนวิธีการเซตเลือดให้มอนสเตอร์ภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับให้เพื่อนๆตามต้องการได้เลยเพื่อนๆสามารถใช้ประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย